เลือกแต่มันมีรายได้อยู่อันนี้เรียกว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสหรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดผมเลือกที่จะไปสอนได้เงิน 10,000 บาทผมก็จะมีต้นทุนค่าเสียโอกาสในทางที่ผมไม่เลือกก็คือ 50,000 บาทเป็นต้นทุนค่าเสียโอกาสที่ผมไม่ได้อัดวิดีโอเพื่อไปขายเนี่ยนะคือต้นทุนค่าเสียโอกาสต้นทุนค่าเสียโอกาสในหนังสือเขาบอกว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสนั้นจะไม่มีการนำมาบันทึกบัญชีเหมือนต้นทุนประเภทอื่นเพราะต้นทุนค่าเสียโอกาสนั้นไม่มีการจ่ายเงินออกไปจริงเป็นแค่เพียงการคาดการณ์คือไอ้ข้อมูลพวกนี้มันเกิดขึ้นจริงมันต้องมีการบันทึกบัญชีนะแต่ต้นทุนค่าเสียโอกาสเป็นการคาดการณ์ว่าเราไม่เลือกทางเลือกนั้นแล้วมันมีต้นทุนเสียโอกาสเท่าไหร่เขาก็เลยบอกว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสเป็นต้นทุนที่เอามาพิจารณาการตัดสินใจเพื่อเลือกทางเลือกให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่เอามาลงบันทึกบัญชีนั่นเองคือในมุมของนักบัญชีนั้นต้นทุนค่าเสียโอกาสไม่เอามาบันทึกบัญชีแต่ในมุมของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยจะเอามาใช้ในการวิเคราะห์ตัวเลขด้วยครับอันนี้ก็คือจบแล้วนะครับในส่วนของต้นทุนและรายได้ที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจมีเรื่อง4ตัวนี้นะครับต่อไปเรามาดูในหัวข้อนี้รายได้และต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจมีอะไรบ้างตัวที่1ก็คือต้นทุนจมและตัวที่2ก็คือต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อันนี้นะเราไม่เอามาใช้ในการตัดสินใจแต่เราควรจะต้องรู้เอาไว้นะฮะต้นทุนจมคืออะไรต้นทุนจมหมายถึงต้นทุนที่เกิดขึ้นแล้วและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่ากิจการจะตัดสินใจอย่างไรในปัจจุบันหรือในอนาคตก็ตามต้นทุนจมจึงถือเป็นต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเพราะเป็นต้นทุนที่ไม่แตกต่างกันระหว่างทางเลือกต่างๆเนื่องจากต้นทุนจมเป็นต้นทุนที่กิจการไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้กล่าวคือไม่ว่าจะเลือกทางเลือกใดก็ตามต้นทุนจมก็ยังคงมีอยู่เท่าเดิมต้นทุนจมจึงเป็นต้นทุนที่ไม่มีผลต่อการตัดสินใจแต่อย่างใดดังนั้นในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจจึงควรตัดต้นทุนจมนั้นออกไปหรือไม่ต้องนำมาพิจารณาในการตัดสินใจแต่อย่างใดตัวอย่างเช่นในหลายปีก่อนกิจการได้ไปซื้อเครื่องจักรราคา 50,000 บาทเพื่อใช้ในการผลิตสินค้าชนิดหนึ่งถ้าปัจจุบันปรากฏว่าเครื่องจักรดังกล่าวได้ล้าสมัยไปแล้วกิจการก็เลยจะตัดสินใจซื้อเครื่องจักรรุ่นใหม่มาแทนมาทำการผลิตแทนนะฮะโดยกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อเครื่องจักรยี่ห้อ A หรือเครื่องจักรยี่ห้อ B ดีก็คือมี2ทางเลือก A หรือ B นะฮะกรณีต้นทุนเครื่องจักรเก่า 50,000 บาทซึ่งเป็นต้นทุนเก่าเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นต้นทุนจมที่ไม่ต้องนำมาพิจารณาในการตัดสินใจเลยเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเลยว่าจะซื้อ A หรือซื้อ B ก็เลยเรียกว่าต้นทุนจมคำว่าต้นทุนจมก็คือเงินที่เราไปจมอยู่ในทรัพย์สินเนี่ยนะฮะแล้วเราก็ไม่สามารถไปจัดการอะไรกับมันได้แล้วคือต้องใช้มันต้องได้ประโยชน์จากมันไปโดยไม่มีผลต่อการตัดสินใจในทางเลือกอื่นๆคือก็ต้องยินยอมที่จะรับสภาพไปเงินไปจมอยู่ในตัวมันแล้วก็ต้องใช้งานมันนะฮะแล้วมันก็ไม่มีผลต่อการตัดสินใจในเรื่องอื่นๆเราก็เลยเรียกว่าต้นทุนจมนะครับไม่มีผลต่อการตัดสินใจไม่ต้องเอามาใช้นะครับต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คือต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือต้นทุนที่เกิดขึ้นไม่ว่ากิจการจะเลือกทางเลือกใดก็ตามต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จึงเป็นต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจความหมายก็คือไม่ว่าคุณจะเลือกทางเลือกไหนก็ตามเพราะเราเรียนเรื่องการตัดสินใจอยู่ใช่ไหมมันจะต้องมีทางเลือกให้เราเลือกต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือไม่ว่าคุณจะเลือกทางเลือกไหนคุณก็ต้องจ่ายเหมือนเดิมเมื่อมันต้องจ่ายเหมือนเดิมที่เท่ากันแล้วเนี่ยก็ไม่มีผลต่อการตัดสินใจอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่เราจะเปรียบเทียบทางเลือกเนี่ยเราจะดูที่ส่วนต่างระหว่าง2ทางเลือกแต่ถ้าเกิดมันได้ข้อมูลที่เท่ากันก็แปลว่ามันไม่มีผลต่อการตัดสินใจนะครับดังนั้นความหมายของต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือไม่ว่าคุณจะเลือกทางเลือกไหนคุณก็ยังจะต้องจ่ายเหมือนเดิมเช่นที่ผมบอกแล้วว่าผมอัดวิดีโอกับผมจะไปสอนติวเด็กมหาลัยต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของผมคือค่าอาหารกลางวันที่ผมจะต้องกินอยู่ในตอนกลางวันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเลือกทางเลือกไหนก็ยังต้องจ่ายอยู่เราเรียกว่าต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และไม่มีผลต่อการตัดสินใจนะครับต่อไปดูกันที่หน้า 12-15 นะครับเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจมาถึงเรื่องการวิเคราะห์แล้วนะฮะหลังจากที่เราทราบแล้วว่าข้อมูลมีอะไรบ้างนะครับเราจะเริ่มเข้าสู่การวิเคราะห์กันแล้วอย่างที่กล่าวไปนะฮะว่า
เราจะวิเคราะห์เฉพาะต้นทุนและรายได้ที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเท่านั้นอะไรที่ไม่เกี่ยวกับข้องกับการตัดสินใจไม่เอามาพิจารณาหนังสือเล่มนี้เขาบอกกล่าวไว้ว่าในการวิเคราะห์ข้อมูลนั้นเนี่ยเราสามารถกระทำได้2 วิธี2 วิธีนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลวิธีที่1ก็คือวิเคราะห์แบบรวมก็คือดูที่ผลสรุปเลยดูที่ผลสรุปก็คือดูที่กำไรสุทธิเลยหรือแบบแยกในหนังสือเขาเขียนว่าแบบส่วนต่างนะฮะก็คือเอาตามหนังสือเลยก็ได้นะฮะก็คือแบบส่วนต่างคือดูที่ส่วนต่างเท่านั้นแบบรวมนี่เอาที่ผลสรุปถ้าแบบส่วนต่างคือดูเฉพาะตัวเลขที่ต่างกันระหว่างทางเลือกเท่านั้นเองตัวอื่นที่มันเหมือนกันไม่เอามาดูเราดูเฉพาะตัวที่ต่างนะฮะอันนี้ส่วนต่างถามว่าวิธีไหนดีกว่ากันคำตอบก็คือวิธีนี้ง่ายกว่าดูที่ตัวต่างเลยตัวที่เหมือนกันไม่ต้องเอามาพิจารณาให้เสียเวลามากนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบาย2 วิธีนะครับก็คือแบบรวมกับแบบส่วนต่างแบบรวมก็คือจะต้องทำองค์ประกอบของงบกำไรขาดทุนโดยคร่าวๆคือการนำรายได้ลบต้นทุนแล้วก็ดูที่ผลลัพธ์แต่แบบที่ส่วนต่างดูเฉพาะตัวที่ต่างเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรวมก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะตัวอย่างนะครับในหน้า 12-15 ตัวอย่างที่ 12.2 นะครับบริษัทพิญญาจำกัดกำลังตัดสินใจในการจะไปเช่าเครื่องจักรใหม่ที่จะช่วยประหยัดค่าแรงงานในการผลิตจากหน่วยละ8 บาทเป็นหน่วยละ5 บาทโดยไม่ต้องเสียค่าเช่าเครื่องโดยจะต้องเสียค่าเช่าเครื่องจักรใหม่เดือนละ 3,000 บาทหมายความว่าเดิมเนี่ยเขาจะต้องจ่ายค่าแรงให้กับพนักงานเนี่ยชั่วโมงละ8 บาทแต่ถ้าเกิดเขาไปเช่าเครื่องจักรมาใช้เนี่ยมันจะต้องทำให้การใช้แรงงานคนน้อยลงเมื่อใช้แรงงานคนน้อยลงเนี่ยเขาต้องจ่ายค่าเช่าเครื่องจักรเดือนละ 3,000 บาทแต่มันทำให้ค่าชั่วโมงแรงงานนั้นมันเหลือแค่เพียง5 บาทเท่านั้นจาก8 บาทเนี่ยจะเหลือแค่เพียง5 บาทลดลง3 บาทต่อชั่วโมงไหมในหนังสือนี้เขาบอกว่าต่อค่าแรงนะฮะค่าแรงนั้นเขาคิดเป็นต่อหน่วยลดลง3 บาทต่อหน่วยอันนี้คือ8 บาทต่อหน่วยของเขาคือหน่วยนะฮะหน่วยชิ้นของงานนะฮะเดิมจะต้องจ่ายค่าแรงกับพนักงาน8 บาทต่อหน่วยที่พนักงานผลิตได้แต่ถ้าเกิดใช้เครื่องจักรมาก็คือไปเช่าเครื่องจักรมาเนี่ยลดพนักงานลงก็ไปจ่ายแค่เพียง5 บาทต่อหน่วยเท่านั้นลดลง3 บาทต่อหน่วยแต่ว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้นก็คือค่าเช่าเครื่องจักรต้องจ่าย 3,000 บาทการจ่ายค่าเช่าเครื่องจักร 3,000 บาทนั้นทำให้ต้นทุนต่อหน่วยลดลงเหลือแค่เพียง5 บาทนะฮะเฉพาะค่าแรงงานนะฮะที่มันลดลงตัวอื่นไม่ลดลงนะครับหนังสือเขาบอกอยู่ว่าเขามี2 คอลัมน์นะฮะกรณีไม่เช่าเครื่องจักรกับกรณีเช่าเครื่องจักรเขาบอกว่าจะเช่าหรือไม่เช่านั้นจะต้องผลิตและขายได้ 5,000 หน่วยเหมือนกันนะครับราคาขายก็คือ10 บาทต่อหน่วยเหมือนกันต้นทุนวัตถุดิบทางตรงที่ใช้ก็คือ14 บาทต่อหน่วยเหมือนกันต้นทุนค่าแรงต่อหน่วยจะต่างไปแล้วถ้าไม่เช่า8 บาทถ้าเช่าเหลือ5 บาทค่าใช้จ่ายผันแปรก็คือค่าใช้จ่ายกำลังผันแปรต่อหน่วยนั้นยัง2 บาทเท่ากันต้นทุนคงที่อื่นๆก็คือ 62,000 บาทเท่ากันและค่าเช่าเครื่องจักรใหม่นั้นกรณีไม่เช่าก็ไม่ต้องเสียกรณีเช่าเสีย 3,000 ต่อเดือนอันนี้สรุปแล้วก็คือความต่างมันอยู่แค่เพียงค่าแรงงานต่อหน่วยมันลดลงแล้วก็ค่าเช่าเครื่องจักรมันเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือความต่างมีอยู่แค่ตรงนี้นะฮะตอนนี้ถ้าเกิดเราวิเคราะห์แบบรวมทำอย่างไรถ้าวิเคราะห์แบบรวมก็คือทำงบกำไรขาดทุนแบบรวมเปรียบเทียบกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้ฮะผมก็จะทำเป็น3 ส่วนเนี่ยนะฮะก็คืออะไรก็คือกรณีไม่เช่ากรณีเช่าและอันนี้ก็คือส่วนต่างและทำงบกำไรขาดทุนโดยคร่าวๆมาเพื่อให้รู้ว่ากำไรมันเท่าไหร่การจะรู้กำไรก็คือการนำรายได้ลบต้นทุนนั่นเองนะครับต้องทำอย่างนี้เลยถ้าเกิดทำแบบรวมเนี่ยนะฮะเนี่ยทำแบบรวมก็ตั้งที่ขายเลยฮะ
ขายบอกว่าไม่ว่าจะเลือกทางเลือกไหนก็คือขาย 5,000 หน่วย โดยขายหน่วยละ40 บาทเอา 5,000 คูณ 40 ก็คือ 200,000 บาทก็คือรายได้ ไม่เช่าก็ 200,000 ถ้าเช่าก็มีรายได้ 200,000 เหมือนกันดังนั้นส่วนต่างไม่มีเนี่ยนะส่วนต่างไม่มีแล้วต้องหักด้วยต้นทุนนะฮะการหักต้นทุนเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์ในการบริหารงานนะฮะในทางการบริหารเนี่ยเราจะใช้งบกำไรขาดทุนตามวิธีต้นทุนตรงหรือวิธีต้นทุนผันแปรก็คือการนำรายได้หักต้นทุนผันแปรก่อนแล้วก็จะได้กำไรส่วนเกินและเอากำไรส่วนเกินนั้นไปหักต้นทุนคงที่ก็จะกลายเป็นกำไรสุทธินะครับเราจะต้องทำในรูปแบบของงบกำไรขาดทุนแบบนี้นะครับดังนั้นหัวข้อนี้ก็คือหักต้นทุนผันแปรต้องแยกต้นทุนออกมาให้เห็นชัดนะครับโดยต้นทุนผันแปรนั้นประกอบด้วยวัตถุดิบทางตรงวัตถุดิบทางตรงเนี่ยมันยัง14 บาทต่อหน่วยเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเลือกทางเลือกไหนนะครับดังนั้นเมื่อเราผลิต 5,000 หน่วยต้นทุนวัตถุดิบก็คือ14 บาทก็คูณ14ไปนะฮะดังนั้นต้นทุนก็คือ 70,000 บาทเท่ากันดังนั้นความต่างก็ไม่มีค่าแรงทางตรงค่าแรงทางตรงจะต่างกันแล้วนะฮะถ้าเกิดเป็นกรณีไม่เช่านั้นก็คือ 5,000 หน่วยละ8 บาทก็คือ 40,000 แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีเช่าก็คือ 5,000 หน่วยละ5 บาทคูณกันก็คือ 25,000 ต้นทุนก็คือ 25,000 ความต่างกันก็คือ 15,000 เนี่ยนะฮะต่อไปในเรื่องของค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรคือค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยมันมีทั้งผันแปรและคงที่แต่ตัววัตถุดิบทางตรงและค่าแรงทางตรงนั้นมันเป็นผันแปรโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะฮะตัวนี้ค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรนะฮะค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรนั้นก็คือ2 บาทต่อหน่วยดังนั้นผลิต 5,000 หน่วยก็เอา 5,000 คูณ 2ก็ได้เท่ากับ1